ทียบเสียงท่อครับระหว่าง48นะครับกับ Spotter S ครับเป็นตัวใหม่แล้วก็ตัวเก่าเครื่องคนละตัวนะฮะตัวนี้ 1,200 ซีซีตัวนู้น 1,250 ซีซีครับฟังเสียงเดินเบาแล้วก็เสียงเดินคันเร่งด้วยแล้วกันนะฮะมาอันนี้เปลี่ยนเป็นท่อฟูนะฮะของทูบาเทอร์นะครับท่อกลองกล่องแค่นี้จบเลยครับเสียงประมาณนี้ฮะส่วนคันนี้ฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม 1,250 ซีซีครับกับเครื่องตัวใหม่ด้วยคันนี้เปลี่ยนแค่สลิปออนนะฮะแค่ปลายเป็นของไทยนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเดินเบาแล้วก็เดินคันเร่งครับเอกลักษณ์คนละแบบนะครับคนละสไตล์เลยแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนก็ไปเลือกเอาเองก็แล้วกันนะครับ